นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่เบคแฮมนะครับกับการ reaction series เรื่อง Revamp the Series นะฮะ EP ที่4นะครับผมEP แล้วเรารู้แล้วว่าปันเนี่ยเป็นฮันเตอร์แน่ๆแล้วหลังจากนี้ล่ะจะเป็นยังไงเมื่อคีอาร์เขาก็รู้เหมือนกันว่ามีความเกี่ยวข้องกันเดี๋ยวรอดูซิว่า EP จะเป็นยังไงแต่ก็ขอบคุณก่อนนะทาง GMTV แล้วก็iQIYI ที่อนุญาต reaction ได้นะครับกับ Revamp the Undead Story ครับผม EP ที่4ไปเลยถามว่าไหมฉันกลายเป็นแวมไพร์ที่น่าสงสารที่สุดถ้าสุดท้ายแล้วนายตัดสินใจที่จะทิ้งฉันไปผมจะอยู่ที่นี่ต่อคุณเป็นเวลากว่า1 สัปดาห์แล้วตั้งแต่ที่รับภารกิจจากเจดงานสุดท้ายจบงานนี้กูสัญญาว่ากูจะไม่มายุ่งกับมึงอีกมึงบอกว่าเคยเห็นสร้อยเส้นนี้มาก่อน ถ้าความทรงจำของมึงไม่ผิดเพี้ยนอ่ะกูว่ามันนี่แหละที่อยู่ในคืนนั้นตามที่คุณพ่อบอกมึงคือคนเดียวเท่านั้นที่จะปลดคำสาปของมันได้ภารกิจของผมคือการฆ่าคุณไม่ได้ซ่อมรูปแต่แรกมารับให้เป็นค่าแต่แรกคุณพ่อบอกว่าสร้อยสีแดงมันนั่นแหละคือคนที่จัดการทำฉันว่าคุณพ่อคนไม่ดีละอีบานหลวงที่นอนเตียงคนไม่ดีละ
ใส่ความรามินชัดๆเสื้อสีดำ ปันผมไม่เป็นไร เอ๊ะ ฉันเพิ่งสังเกต เสื้อ ฉัน สี จะปกป้องนายเสมอ ตราบเท่าที่นายต้องการ เหมือนเสื้อคนละสีตอนมาช่วย แต่ว่าในตอนนี้ ความรู้สึกของผมที่มีต่อคุณ มันได้เปลี่ยนไปแล้ว จ้ะรักแล้ว เสื้อตอนที่มาช่วยกับเมทัศน์เป็นสีอะไรวะ ขาวหรือดำวะอ้ายิ้ม เซ็กซี่เชียร์ ปกติแวมไพร์เขาไม่ใส่เสื้อผ้าดีๆกันนอนยังไง ไม่หนาวเหรอ ไม่หนาวนะ ไม่หนาวเหรอ หนาวสิครับ เดี๋ยวฉันช่วยทำให้นายหายหนาวเอง แบบใด เฮ้ยคุณ คุณแก้มหน้าหยิกมากเลยอ่ะ ขอบใจนะ ที่นายตัดสินใจอยู่กับฉันที่นี่ต่อ คุณคือผมจะขอตัวกลับบ้านก่อนอะพอดี ผมมีเรื่องที่ต้องกลับไปจัดการอะ ผมไม่ได้จะหนีไปไหน ยังไงผมจะรีบกลับมาแน่นอน อุ้ย อืม เชื่อน้องหน่อยนะ ให้จับแก้มแล้วนะ แก้มนุ่มด้วย นายนี่มันร้ายจริงๆเลยนะปัน ก็ได้ ฉันให้นายกลับไปก็ได้ แต่สัญญากับฉันนะ ว่านายต้องกลับมา ฉันจะรอ ได้ครับ คุณให้เล่นเล่นเบาเลยสิ เธอหยิกเก่งแต่ฉันอยากจะหยิกบ้างแล้วว่าฉันแบบเห็นแล้วอยากจะหยิกแก้มบ้างอะแก้มหน้าหยิกมากเลยอะแก้มแบบน่ารักอะถ้ากลับมาแล้วติดต่อป้องด้วยป้องเป็นห่วง
ห้องลับเหรอ ไม่ธรรมดา โอ้โหอาวุธที่ใช้ฆ่าแวมไพร์บวกกับกำสร้อยที่ไปได้มาจากแวมไพร์ของตระกูลโจโนเอล ทุกคนมีสร้อยแดงหมด ถึงเวลาที่ตกลงกันเวลาไม่ใช่หรอ เจดฉันมีเรื่องที่ต้องคุยกับพวกนาย เจอกันที่โอเรออน ที่ไหนวะโอเรออน นายท่านดูแลดอกไม้พวกนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ปันเขาชอบดอกกุหลาบนะ ถ้าเขากลับมาแล้วได้เห็นพวกมันเขาน่าจะอารมณ์ดี แล้วนี่คุณปันไปไหนเหรอครับ เขาขอตัวกลับไปทำธุระที่บ้านน่ะ เมทัศน์เธอรู้อะไร เมทั มา ศน์ ใช่ไหมเมทัศน์ ฉันคิดอยู่ว่า ฉันอยากขยายสวนดอกไม้ ให้เต็มพื้นที่ดาดฟ้า ปันเขาบอกไว้ว่าเขาอยากมีบ้านที่มีสวนดอกไม้กว้างๆอ่ะ ท่านเลขาบอกไปเร็ว นายท่านชอบคุณปันมากเลยสินะครับ นายก็รู้คำตอบในเมทัศน์ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณปันเป็นคนปลดผนึกคำสาปนายท่าน นายท่านจะยังชอบคุณปันใช่ไหมครับ ใช่สิ ก็ฉันเป็นคนเลือกปันมาเองนี่นะ นายท่านครับ นายท่าน ไม่ลองฟังสิ่งที่คีอาพูดดูหน่อยเหรอครับ เรื่องคุณปัน ในบรรดาทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวฉัน ฉันไว้ใจนายมากที่สุดนะ อย่าเป็นแบบคีอาไปอีกคนได้ไหม แค่นี้ก็น่าจะทำให้นายท่านเชื่อได้ว่าปันเป็นผู้เดียวกับฮันเตอร์จริงๆ เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกนายท่านเอง พวกนายอยู่เฉยๆเถอะ แต่ ให้ ว่า เมทัศน์จัดการเถอะ ยังไงนายท่านก็ฟังเขามากที่สุดอยู่แล้ว เข้าใจแล้วครับ โอ้ยตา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 ย ไว้ถ้านายมีเวลาว่างๆ ฉันฝากหาพันธุ์ดอกกุหลาบสวยๆ มาปลูกเพิ่มทีนะ ได้ครับ นายท่าน อ๋อมาเห็นละไม่ยอมบอก ไม่ยอมบอก นายท่านหลงมนุษย์งั้นเหรอ มูกิน มูมิน พวกแกสองตัว ไปจับตาดูปันกับพวกฮันเตอร์เอาไว้ เอาใส่ชุดฮันเตอร์แล้วเว้ย
แต่ตั้งชื่ออีกาเป็นนกราเวนของโอดินด้วยนะผูกกินกับมูนิน ยังไงแกก็ไม่มีทางรอดพ้นสายตาของอีกายฉันได้หรอก My Raven เก็บ อะไรครับเนี่ยคุณหมอ เยลลี่ที่หมอให้ไปอ่ะ หมดแล้วเหรอ ถึงกลับมาสูบบุหรี่อีกอ่ะ แล้วคุณหมอให้ผมเพียงนิดเดียวอ่ะ ก็ต้องหมดแล้วสิครับ ซื้อให งั้ ม่ นเอางี้ไหม เดี๋ยวหมอจะซื้อให้อีกเยอะๆเลย ปกป้องจะได้ไม่ต้องกลับมาสูบอีก ไม่ต้องครับ อ่ะ ผมทิ้งให้ละ เยี่ยม แล้วนี่คุณหมอเพิ่งมาทำงานเหรอครับ ใช่ครับ มีเข้าเวรดึกอ่ะ แล้วปกป้องอ่ะ กำลังจะเลิกงานนะครับ อ๋อครับ ผมปรึกษาเลยหน่อย คุณหมอมีพี่น้องไหมอะครับ อืมจะว่ามีก็มีนะ ปกป้องถามทำไมเหรอ คือผมทะเลาะกับพี่ชายผมมา แล้วดูเหมือนว่าเขาพยายามจะหลบหน้าผม อันที่จริงแล้วผมกับพี่ไม่อยู่ด้วยกันนะครับ คุณพ่อกับคุณแม่เสียไปตั้งแต่เด็ก ผมก็ถูกครอบครัวอุปถัมภ์รับเลี้ยงไป ส่วนพี่ชายก็ต้องมาอยู่บ้านเด็กกำพร้า เราสองคนแยกกันอยู่ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมาเนี้ย ผมกับพี่ชายกลับมาติดต่อกันอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าพี่เขาปิดบังอะไรบางอย่างกับผมอยู่อะทำให้ผมรู้สึกว่าต่อกับพี่เขาไม่ค่อยติดอะ เพราะพี่เขาเป็นนักฆ่าไงลูก หมอว่าหมอเข้าใจปกป้องนะไอความรู้สึกที่ ไม่รู้ว่าตัวเองคือใคร ไม่รู้ว่าต้องเอาตัวเองไปอยู่ที่ไหนหรือว่าครอบครัวก็ไม่ใช่ อยู่กับพี่ชายก็ยังไม่ใช่คำตอบ โห นี่เหมือนคุณหมอมานั่งอยู่ในใจผมเลยเนี่ย เขาหมอเจอมาลูก คุณหมอเป็นคุณหมอรักษาคนไข้หรือหมอดูครับเนี่ย เอางี้ ไม่ใช่แค่ปกป้องหรอกที่รู้สึกแบบเนี้ยหมอก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกัน หมออยากเล่าให้ผมฟังไหมครับ เอาไว้วันหลังดีกว่า วันนี้หมอมีเวรเด็กอะแต่ว่าถ้าหมอเป็นพี่ชายปกป้องอะหมอก็คงอยากให้ปกป้องพูดความรู้สึกแบบนี้กับหมอได้ เอางี้ไหมปกป้องเนี่ยลองพูดความรู้สึกนี้กับพี่ชายดู คุยด้วยเหตุผลพอฟังเขาด้วยเหตุผลด้วยนะอย่างนี้จะเปิดใจได้ง่ายกว่า เพราะยังไงแล้วอ่ะเขาก็เป็นพี่ชายปกป้องนะ ได้เรื่องยังไงแล้วอ่ะบอกหมอนะ ได้ครับ น่ารักเชียร์คุณหมอ โอเรออนคือที่นี่นี่เอง คือชื่อพับนี่เอง อ้าว มาแล้วเหรอครับ สุดหล่อ ชื่อพับ เกิดอะไร ว่า ขึ้น โอ ที่ เร นี่ อ อะ อน ก็โดนแวมไพร์ที่ชื่อคียาบุกไง ฮะทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็พวกเราพยายามติดต่อตั้งหลายรอบแล้ว แต่นายปิดมือถืออ่ะ แต่ก็เข้าใจแหละ ไปแฝงตัวในดงศัตรูไง เข้าใจผมไม่มีเวลารับสายกระตุกกระจิกหรอกเข้าใจ ว่าแต่ที่นัดพวกกูมาที่เนี่ย คงจะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับพลังของพวกมันอัปเดตให้ฟังใช่ไหมครับมีไหมสักนิด ตึงเลยนี่เงียบเงียบคราวก่อนนะที่ส่งข้อมูลของไอ้ทัดมาให้อ่ะ ผลิตกระสุนแล้วนะ กระสุนชะลอความเร็วอ่ะถุยมันจะพ่อมึงสิไอ้ปันอย่าไปฟังมันเลยเว้ยไอ้ที่มันบอกชะลอความเร็วอ่ะแม่งหยุดได้ไปถึง10 วิอ่ะถ้าแวมไพร์เป็นคนแก่นะแม่งเดินแม่งยังเร็วกว่าแม่งเดินอ่ะเดินไงวะเจอยู่ไหนอ๋อก็อยู่ที่ห้องทำงานอ่ะเจกับเอลีรออยู่ เอลิส โอ้ยแรงเขาเยอะจังวะ ชนไหนถ้าพัก ไปเถอะ ไป เจดอยู่ไหน เ
ยังไงนะ เจ็ดอยู่ไหน เจอกับเอลี ปานแกพูดมาเถอะที่แกนัดรวมตัวพวกเราในวันเนี้ยเพราะแกมีเรื่องสำคัญจะพูดกับพวกเราใช่ไหม ฉันจะถอนตัวจากภารกิจ หมายความว่ายังไงปานคือพวกนั้นจับแกได้แล้วเหรอ เปล่า ฉันไม่อยากทำแล้ว ไม่อยากโกหก และไม่อยากจะฆ่าใครอีก ไม่ได้สิปานก็เราตกลงกันแล้วไง แกเข้าใกล้เป้าหมายได้ขนาดนั้น มันมีแค่แกคนเดียวที่ทำภารกิจนี้สำเร็จได้ แกจะมาถอนตัวแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันขอโทษนะเอลี ที่มึงลังเลคอยถ่วงเวลามาตลอด ก็เพราะแบบนี้เองสินะ มึงจำไม่ได้แล้วใช่ไหม ว่าพวกแม่งเคยทำอะไรไว้อะ เรื่องมันก็ผ่านเป็น10 ปีแล้ว แล้วมึงจะไปใช้เหตุผลเนี่ยบังคับทุกคนทำตามใจมึงไม่ได้หรอกนะ เจ็ด ให้กูเตือนความจำหน่อยปัน แค่คืนนั้นคืนเดียว มันฆ่าคนที่เรารักฆ่าพี่น้องเรา มันเกือบฆ่ากูฆ่าเอลีแล้วก็ฆ่ามึงด้วย ทีนี้มึงยังคิดว่ากลัวแต่ใจอยู่ไหมฮะ หยุดเจ็ดพอได้แล้วพอทั้งคู่นั่นแหละ ถ้ามึงยังลังเลอยู่แบบนี้ มึงก็ไม่เหมาะกับการทำภารกิจนี้ เดี๋ยวมึงจะตายซะเปล่า เดี๋ยวที่เหลือพวกกูจัดการเอง แคนแวมไพร์ ส่วนมึงก็ออกไป ตัว จาก ห ที่ นึ่ง นี่ กลายเป็นแคนแวม ไป ไพร์ อยู่ ทุ กับ กตัว น้องมึงแล้วไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก นายท่านลุกขึ้น ไปกับผม จะพานายท่านไปไหนหรอเคียร์ ก็จะพานายท่านไปดูให้เห็นกับตาไงว่าปัน เป็นพวกเดียวกับพวกที่คิดจะฆ่าท่านจริง หยุดก่อนปัน แกอย่าโกรธเจดเลยนะ เจดมันไม่ได้ต้องการจะดึงแกกลับมา มันรู้ว่าแกวางมือแล้วเพราะปกป้องจะกลับมาอยู่กับแก ทีแรกพวกเราลองใช้พอกับแคสเตอร์แล้ว แต่ว่าภารกิจนี้มันไม่สำเร็จ เป็นฉันเองอะที่ให้เจดไปดึงตัวแกกลับมา แกจะบอกว่าเรื่องนี้มันงี่เง่าก็ได้นะ แต่เรื่องที่เกิดในคืนนั้นอะมันยังอยู่ในใจของฉันอยู่เลย ฉันยังฝันร้ายทุกคืน ฉันฝันว่าฉันกับแกซ่อนอยู่ใต้เตียงเพื่อหลบพวกมัน แกรู้ไหมปัน ภาพที่เกิดในคืนนั้น มันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ถ้าพวกมันยังอยู่ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับใครบ้าง ฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วอะฉันไม่อยากให้ใครต้องสูญเสีย แล้วฉันไม่อยากสูญเสียใครอีกแล้ว หนูก็บอกไปสิว่าบ้านนี้เขาไม่เป็นแบบนั้น เขาเป็นแวมไพร์ดี ตามข้อมูลที่นายให้ไว้อะ ฉันรู้ว่าแกไม่ได้อยากฆ่าใคร แต่เราไม่จำเป็นต้องฆ่าแวมไพร์ทุกตัวก็ได้ แต่ฉันขอแค่คนเดียว ถ้าแกจัดการทายาทคนสุดท้ายของโชโนเอลได้ ทุกอย่างจะจบปัน แกจะได้ใช้ชีวิตปกติ แกจะได้อยู่กับปกป้อง แบบไม่ต้องปิดบังสถานะอะไรอีก ไปโดนใครปั่นหัวมันเนี่ยลูกทำไมต้องเป็นตระกูลนี้ทำไมถึงรู้ข้อมูลตระกูลนี้
ฉันไม่ไป ท่านให้ผมไปหาหลักฐานมาไม่ใช่เหรอ ก็นี่ไง ผมก็จะพานายท่านไปดูให้เห็นกับตานี่ไง ว่ามนุษย์คนนั้นในยโกหกท่าน ฉันจะรอปันอยู่ที่นี่ ฉันเชื่อใจปัน ท่านนี่มัน ลุ่มหลงมนุษย์จนหูหนวกตาบอดไปหมดแล้ว ปล่อย จะไปไหน ไม่รู้ ถ้าพวกนั้นจะฆ่านายท่านน่ะ ฉันก็ต้องชิงลงมือฆ่าพวกมันก่อน ฉันไม่รอเวลาแบบนายหรอก แต่ในท่านไม่อนุญาตให้พวกเราฆ่ามนุษย์ หัดใช้สมองคิดเองซะบ้างเมทัศน์ไม่ต้องทำตัวเป็นพ่อบ้านทำตามที่นายท่านสั่งตลอดเวลาก็ได้ พูดจาอะไรก็หัดระวังปากซะบ้างนะ อย่าให้ฉันทนไม่ไหวจนถึงขั้นต้องหักคอนายเลยนะ เออ รู้แล้ว ปล่อยมือได้แล้ว โอ้ยกล้าวใจมาก ลูกม้าของฉัน แล้วดินจะเอายังไงต่อ ขอแค่คนเดียว ถ้าแกจัดการทายาทคนสุดท้ายของโชว์โนเอลได้ ทุกอย่างจะจบ แกจะได้ใช้ชีวิตปกติ แกจะได้อยู่กับปกป้อง แบบไม่ต้องปิดบังสถานะอะไรอีก ป้อง พี่ปันหายไปไหนมา พี่ส่งข้อความไปบอกป้องแล้วไงว่าพี่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดมา แล้วนี่พี่ต้องไปทำงานต่อ ป้องมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ได้กลับบ้านบ้างไหม พี่ไม่ต้องโทรหาพวกเขาหรอก วันนี้ป้องแค่จะมาคุยกับพี่ปันดีๆอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ป้องทำตัวเกเรอ่ะ ป้องแค่อยากครอบครัวใหม่ทิ้งป้องอ่ะ ป้องไม่เคยเห็นเขาเป็นครอบครัวเดียวกับป้องได้เลยอ่ะเพราะครอบครัวเดียวที่ป้องมีก็คือพี่ปัน แต่ป้องก็อาจจะลืมนึกไปอ่ะว่าพี่ปันก็อาจจะอึดอัดเหมือนกันถ้าป้องกลับมาอยู่ด้วย เข้าใจแล้ว ไม่ได้อึด ทุก อัด ครั้งที่ป้องพยายามจะเข้าหาพี่อ่ะ พี่เลยพยายามเลี่ยงป้องตลอดอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นป้อง พี่ไม่รู้สึกอึดอัด แต่พี่มีความจำเป็นบางอย่าง พี่ไม่ได้หมายความว่าพี่ไม่อยากอยู่กับป้องจริงๆนะ ป้องสัญญาว่าป้องจะตั้งใจฟังเหตุผลของพี่ ไม่ได้ป้อง เหตุผลข้อเดียวของพี่ คือพี่ไม่ต้องการให้ป้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ไว้พี่จัดการทุกอย่างได้เมื่อไหร่ เราค่อยกลับมาคุยกันนะป้อง ป้องคือถ้าป้องเปิดใจคุยกับพี่ปันน่ะ พี่ก็จะเปิดใจคุยกับป้องสิ คนละเรื่อง แต่ว่าผม อะ เข้าใจ ลู ผิดไป กโอ้ย ป้อง หนูมันไม่เข้าใจอ่ะ No one's saying a word, but I can feel your heartbeat. I stare into your eyes, and you into mine, lying perfectly still, like we พ่อ are กับน้องมาเข้าใจ frozen ผิด time. อีกใจหนึ่งก็ต้องฆ่าคนที่ถึงชอบ I want you to say นี่ไม่มีพาอยู่เลยฉันแต่ไอยุงตัวเนี้ยจะต้องตีไปให้ได้เลยบินวนอยู่แล้วแหละ I want you to stay.
นึกถึงวันแรกที่ผมเจอคุณนะ ผมเกือบจะฆ่า แค่ คุณ บะ แล้ว หมี่กึ่งสำเร็จรูปผมยังกินไม่เป็นเลย แต่ดูคนตอนนี้สิเก่งขนาดทำให้ผมกินได้รอดฉันก็ทำเป็นแค่เมนูนี้เท่านั้นนะปัน นึกถึงตอนนั้นทำไมนายถึงกล้าให้ฉันเข้าบ้านนายล่ะนายไม่กลัวฉันสักนิดเลยเหรอ ก็ไม่น่ากลัวเลยสักนิดนะ เอ้ยยาตอบดี ถ้าคุณคิดจะทำอะไรผม ผมว่าคงสู้คุณกลับได้แน่ มีมีด แล้วตอนนี้ล่ะ ยังกลัวฉันอยู่ไหม ตอนนั้นฉันยังไม่มีพลัง แต่ตอนนี้ฉันได้พลังทั้งหมดกลับมานะไม่อะก็ถ้าคุณจะทำอะไรผมจริงๆนะ คุณก็คงไม่ทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ผมกินหรอก ไม่แน่นะ ฉันอาจจะใส่ยาเป็นลงไปในชามนายก็ได้เหรอครับ ฉันไม่ได้ใส่นะ ผมล้อเล่นคุณรามิน ดีจัง ที่เห็นนายมีความสุขตอนอยู่กับฉันอะจะขอนอนด้วยเหรอ คืนนี้ผมขอนอนกับคุณได้ไหม ว้าย ผมไม่อยากนอนคนเดียว ว้ายอย่า เข้ามาก่อนสิ อะไรเนี่ย คนนอนคนเดียวได้ตลอดมันไม่อยากนอนคนเดียวคืออะไร คืออะไรไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ไม้ยังไม่เหี่ยวเหรอครับ ฉันใช้พลังรักษาไว้อย่างดี รอนายกลับมา งั้นพรุ่งนี้ผมขอขึ้นไปลงสวนตอนเช้านะแล้วเดี๋ยวผมจัดช่อใหม่ให้ ได้สิ นายอยากขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ได้ ตามที่นายต้องการ ฉันอนุญาต ขอบคุณครับ นอนเถอะ แล้วคุณไม่นอนเหรอครับ ผมอยากให้คุณมานอนตรงนี้มากกว่า มันชักจะเกินเรื่องเกินราวแล้วนะ น้องปัน นี่มันเรียกว่าให้ท่าเขาชัดๆ คืออะไร มีอะไรกันก่อนแล้วค่อยฆ่าอย่างนี้เหรอ คุณ ผมหนาวอะ อุ้ยโอ้ยพ่อปันคือหวังอะไรเนี่ย ฝันดีนะปัน
13 ชีวิตรอดปาฏิหาริย์หลังเหตุเพลิงไหม้ เจดอ่ะ ปล่อยเจเดี๋ยวนี้นะ ใคร คนนั้นที่กัดคอคือใคร ขึ้นมาทำอะไรบนนี้อะปัน เปลี่ยนชุดมาด้วย นอนไม่หลับเหรอ ครับ ผมนอนไม่หลับอะ ทำไมถึงไม่ใส่ชุดนอนอ่ะเปลี่ยนชุดทำไมอ่ะ ผมเลยขึ้นมาเอาดอกกุหลาบอะว่าจะไปเปลี่ยนใส่ใจกันให้คุณตอนเช้า อย่าหลบตาฉันปัน ฉันกำลังอ่านความคิดของนายอยู่ ตกลงเธออ่านใจได้จริงๆใช่ไหม ปล่อยให้ฉันสัมผัส ได้รับรู้ความทุกข์ของนาย ให้ฉันช่วยแบกมันไว้นะปัน เป็นภาพจริงฉันตีออกแล้ว เอ้ย มันอยู่ในนิมิต โอเค ถ้ารามินมาด้วยชุดขาวคือนิมิตทั้งหมดแสดงว่าตอนแรกสุดตอนที่มาช่วยก็นิมิต มันก็คือฉันว่ามาจากอนาคตละฉันว่ามันเป็นกระแสจิตละเรื่องอะไรอีกล่ะ ก็คือรามินเข้ามาแทรกในฝันที่ไม่ดี ให้เป็นฝันดี อ
มื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกับผมล่ะครับ ก็ไม่มีอะไรนะเนยแค่หลับไปในอ้อมกอดฉัน แล้วก็นอนดิ้นนิดหน่อย แล้วเอาใจกันมาทำไมอ่ะ อ๋อ ก็เมื่อวานนี้ผมบอกคุณอะว่าผมจะจัดแจกันใหม่ให้กับคุณ เมื่อคืนผมนอนไม่ค่อยหลับอะผมก็เลยขึ้นไปที่สวนดาดฟ้า ไปตัดดอกกุหลาบ แล้วมาจัดแจกันใหม่ให้คุณอะ นายขึ้นไปที่ดาดฟ้าด้วยเหรอ คุณก็อยู่ที่นั่นเหมือนนั้นด้วย ฉันเดาออกละ ไม่ใช่เหรอครับคุณรามิน ทฤษฎีฉันน่าจะถูก ฉันน่ะเหรอ ขอตัวสักครู่นะ ดูว่าหยิบมีดออกมาหรือเปล่า มีดอยู่ที่เดิมหรือเปล่า อยู่ในกางเกงเหรอ อ๋อ เสื้อขาดจริง ปันเป็นอะไรหรือเปล่า ให้ผมขึ้นไปสวนดอกไม้บนดาดฟ้าได้ไหมครับ ผมจะไปตัดดอกไม้มาจัดแจกันใหม่ให้คุณอะ ไม่อยากให้ลำบากอ่ะ ไม่ลำบากเลยครับคุณรามิน ให้ผมขึ้นไปเถอะนะครับ นายท่านครับ คือผมมีเรื่องสำคัญจะขอคุยกับนายท่าน เป็นการส่วนตัวครับ เจอมีดอยู่บนสวนดอกไม้เหรอหรือว่าอะไร นี่เป็นภาพที่คีอาร์ได้มาจากผับที่เป็นที่รวมพลของกลุ่มฮันเตอร์ เจ้าของผับคือคุณเจดเจ้าของแกลเลอรี่ที่ติดต่อให้ผมไปจัดแสดงภาพวาดที่ผนึกในท่าน อันที่จริง ผมเองก็สงสัยในความสัมพันธ์ของสามคนนี้ เลยไปค้นเอกสารเพิ่มเติมมาครับ ทั้งสามคนเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์สังหารหมู่ ที่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับแวมไพร์ครับ นายท่านไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอครับ แล้วฉันจะต้องทำอะไรอีกล่ะเมทัศน์ในเมื่อฉันทำทุกอย่างที่ฉันทำได้ไปหมดแล้ว คุณปันขึ้นมาทำอะไรบนนี้เหรอครับ พอดีผมขึ้นมาเอาดอกไม้ไปจัดแจกันให้คุณรามินนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้ว คุณปันลงไปพบนายท่านด้วยนะครับ นายท่านรอคุณปันอยู่ข้างล่าง ครับ ขอบคุณนะครับ คุณปัน ที่ช่วยปลดผนึกคำสาปนายท่าน แล้วยังช่วยให้พลังทั้ง4ของนายท่านกลับคืนมา พลังทั้งสี่ อ่านใจ 4เหรอครับ ใช่ครับ อ่านใจหรือส่งนิมิต พลังดั้งเดิมตามสายเลือดของนายท่าน มีด้วยกันทั้งหมด4อย่าง นอกจากพลังความเร็ว พลังแปลงกาย และพลังแห่งการรักษา อีกอย่างหนึ่งคือพลังอะไรอะครับ
พลังที่ทำให้นายท่านเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าพันธุ์แวมไพร์พลังอย่างรู้จิตใจครับ รู้ทุกอย่างตั้งแต่วันแรก นี่คือสิ่งที่นายตามหามาตลอดใช่ไหมปัน ออกผมมาพวกคุณทำได้ยังไง เลือดออกอีกแล้ว ไม่ใช่แค่อย่างรู้จิตใจ ถ้างั้นคุณก็รู้ว่าผมเป็นใคร เข้าหาคุณเพราะอะไร ฉันอยากได้ยินจากปากนายเองมากกว่า ผมเป็นพวกเดียวกับฮันเตอร์ เป็นนักล่าตระกูลแวมไพร์ชนของพวกคุณ และเป้าหมายเดียวของผมที่เข้ามาที่เนี่ยเพื่อฆ่าคุณ ถ้าอย่างนั้น ทำสิ่งที่นายต้องทำซะปันฆ่าฉันซะฉันจะไม่หนีไปไหน ไม่ตอบโต้ จะยืนอยู่ตรงนี้ คุณจะยอมตายเพื่อผม คุณทำไปทำไม ตลอดเวลาที่ฉันได้อยู่กับนาย ฉันมีความสุขมากพออยู่แล้ว ถ้าฉันต้องตาย ฉันก็ไม่เสียดาย ถ้าต้องตายด้วยมือของนาย ฉันยอม ผมเข้ามาที่นี่เพื่อฆ่าคุณ แต่คุณก็ยังไว้ใจผม ยอมให้ผมอยู่ข้างๆ คุณนี่มันโง่จริงๆ ที่ยอมเชื่อคนแบบผม อย่าลังเลสิปันฆ่าฉันซะนายจะได้เป็นอิสระสักที พอได้แล้ว ผมทำไม่ได้จริง ผมฆ่าคุณไม่ได้จริง คงเจ็บปวดมาตลอดเลยสินะปัน จากนี้ ให้ฉันดูแลหัวใจของนายนะปัน
และเธอจะมีใครสักคน ตายที่ทำให้ใจเต้นอีกคน คนนั้นไม่ใช่ใครแต่ต้องเป็นเธอเท่านั้นต่อให้นี้ก็ยิ่งจะคิดจะฝืนยิ่งคิดถึงเธอ ไม่มีทางจะขาดกันได้แล้ว ฉันรักนายนะปัน ผมก็รักคุณรามิน เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ชะตา โอ้ยมันเร็วมากเลยตอนสิงใช่เหรออ๋อมี10 ตอนลืมไป โอ้สุดยอดอ่ะ มันมีพลังความลับมากกว่านี้แน่นอนอ่ะ โอ้ตายมันไม่ใช่แค่อย่างรู้อ่ะมันต้องแทรกแซงจิตใจได้อ่ะช่วยเช็ดเลือดที่จมูกด้วยลูก มันจะเหมือนกับว่าเห็นหุ่นเขาแล้วก็เลือดกับดาวไหล โอ้ตาละไม่ต้องรอนึกว่าจะรอฉากห้องสีขาวฉากแรกที่เราเห็นไม่ต้องละตายโอ้ยแบบพายดูดเลือดโอ้ยแบบพายดูดปากโอ้ยแบบพายดูดคอแบบพายดูดนมตายเมืองพายเขาไม่กินเลือดเหรอจ๊ะเมืองพายกำลังกินซาลาเปาจบละเจดคือต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะจบละปันเขาช่วยอะไรเธอไม่ได้แล้วล่ะ ฉันใช้เวลากับนายทบทวนความรู้สึกของตัวเองนะ ถ้าเกิดแกไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว แกต้องตัดใจจากรามินให้ได้ โอเคครับ พอละปฏิบัติต่อเรื่องราวได้ละนะฮะผมก็เมื่อกี้ตอนที่เราสังเกตเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่ารามินน่ะเขามีชุดสีขาวทุกครั้งเวลาออกมาในภาพนิมิตและเมื่อกี้พี่แฮมไปเปิดเช็คดูว่าไอตอนที่เขาออกมาพี่แฮมจำได้ว่าภาพตอนที่เขามาช่วยนึกถึงตอนแรกๆออกไหมคะที่ตัวของปันเนี่ยเขาถูกตัวของเมทัศบีบคอเนาะใน EP 1นั่นแหละที่โดนบีบคอแล้วตัวของรามินต้องมาช่วยตัวของช่วยเวทันน่ะนะฮะซึ่งตอนรามินที่ยืนมองอยู่แล้วเข้ามาช่วยในฉากจบ EP 1เนี่ยมันจะเป็นฉากที่ตัวของรามินใส่ชุดสีขาวแต่ทีเนี้ยนะครับผมก็คือว่าพอตอนที่มาช่วยจริงๆจะเป็นรามินใส่ชุดสีดำลองไปสังเกตดูแล้วนะฮะมันคนละชุดกันแล้วเมื่อกี้ก็มาโปะเชเอาตอนที่นี่แหละที่รามินมาดูบนสวนดอกไม้ตอนของปันมาตัดดอกไม้เนาะแล้วก็รามินก็ขึ้นมาพอดีแล้วก็ใส่ชุดสีขาวเหมือนกันที่จริงเขาใส่ชุดนอนสีส้มอยู่ดีก็เป็นรามินใส่ชุดสีขาวขึ้นมานะแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นฉากสว่างวาบขึ้นไปจูบกันแล้วก็ทำให้ตัวของปันมาอยู่บนเตียงแล้วปันก็ตื่นขึ้นมาเนาะนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วรามินโกหกอยู่นะจริงๆรามินเมื่อคืนออกไปแต่อาจจะไม่ได้ออกไปด้วยตัวเองยังนอนอยู่ตรงนี้แหละแต่ส่งจิตไปแล้วก็ให้จิตพาตัวของปันกลับมาที่ห้องนอนเธอเข้าใจไหมก็คือเขาใช้ภาพนิมิตซึ่งเราคิดว่าความสามารถของรามินไม่ใช่แค่การอย่างรู้จิตใจแต่อาจจะเป็นการแบบ mind control ด้วยก็คือการควบคุมจิตใจด้วยหรือการส่งความคิดได้ด้วยหรือการส่งกระแสจิตเขาเรียกว่าโทรจิตนะส่งโทรจิตไปได้ด้วย feeling Dr. X ครับส่งความคิดเข้าไปในหัวคุณยัดความคิดไปในหัวคุณได้ด้วยมากกว่าการแค่อย่างรู้จิตใจเพราะฉะนั้นมันทำให้ทุกอย่างมันไขปมได้หมดเลยว่าตอนที่เขาอยากจะมาช่วยตัวของ
ปันที่ถูกเมทัศน์บีบคออ่ะเขาส่งกระแสจิตออกมาก่อนว่าใจฉันจะมาช่วยเธอและตัวเขาอ่ะที่ใส่ชุดดำอ่ะตัวจริงๆอ่ะค่อยวิ่งเร็วตามมาเพื่อจะมาช่วยทันเพราะฉะนั้นมันจะเลยเห็นความแตกต่างแล้วถ้าไม่มีความสามารถเนี้ยมันจะลงล็อกมากๆเลยว่าทำไมตอนแรกอ่ะตัวของปันถึงเห็นรามินในความคิดตลอดเวลาเพราะแสดงว่ารามินน่าจะส่งกระแสจิตกลับมาได้หรือส่งโทรจิตกลับมาได้หรือใช้พลังอะไรบางอย่างที่ส่งพลังจิตข้ามเวลากลับมาแสดงว่าเรื่องราวของเขาอ่ะเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคนที่จะปลดผนึกเขาหรือคนที่จะช่วยเขาคือใครอาจจะส่งโทรจิตออกมาจากในโลกที่ถูกปิดผนึกอยู่เพื่อออกมาข้างนอกก็ได้เพื่อให้เราเป็นรู้จักกันฉันเลือกแล้วฉันเลือกคนนี้แล้วส่งโทรจิตออกมาจากโลกที่ถูกกักขังไว้เพื่อให้เธอมาช่วยฉันแต่ตอนที่เขาส่งโทรจิตออกมาเธออย่ามันมีความสับสนตรงนี้นึงว่าทำไมตัวของรามินในตอนที่ถูกขังอยู่ตื่นมายังไม่รู้จักตัวของปันเพราะตอนนั้นรามินยังไม่มีพลังเลยถูกปะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะว่ารามินตอนที่ถูกกักเอาไว้อยู่ทนจับเอาไว้อยู่โดยลิลิธเขาเสียพลังไปหมดแล้วพลังของการอย่างรู้จิตใจพลังการส่งกระแสจิตไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นเขาทำอะไรไม่ได้เขาช่วยอะไรไม่ได้เขาส่งกระแสจิตไม่ได้และใครเป็นคนส่งกระแสจิตเขาให้ตัวของปันรู้จักตัวของรามินและเข้าไปช่วยรามินแปลว่ามันน่าจะมาจากอนาคตหรือเปล่าเหมือนที่พี่แอมเคยเดาไว้คล้ายๆกับ Interstellar ก็คือส่งกระแสจิตกลับมาจากในอนาคตมาอยู่ในอดีตนะเพื่อจะให้ปันรับรู้ว่าเขาคือใครแล้วเมื่อวันหนึ่งที่เราเจอกันนะฮะผมพอรู้อยู่แล้วว่าปันเป็นฮันเตอร์ไงคนในอนาคตก็รู้ว่าปันเป็นฮันเตอร์จะต้องมาตามล่าแวมไพร์ตระกูลโจโนเอลแล้วก็คือรามินนะแล้วก็ต้องแล้วก็ต้องปลดผนึกรูปภาพนั้นออกมาเพราะมีคนบอกว่าเลือดของปันอาจจะปลดผนึกได้นะแล้วก็ให้ปันไปปลดผนึกซึ่งบอกว่าบาทหลวงหรือฟาเตอร์เป็นคนบอกบาทหลวงน่าจะเป็นหัวหน้าใหญ่นะของแก๊งฮันเตอร์ไปปลดผนึกมาเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยให้ฆ่ารามินทิ้งซะแต่เผอิญว่าตอนที่ไปปลดผนึกจำได้ไหมคะลิลิธสาบไว้ว่าอะไรต้องได้เลือดจากคนที่ถูกเลือกนะและอีกอย่างหนึ่งคือต้องเอ่ยนามเจ้าก็คือเอ่ยนามรามินนั่นเองซึ่งตอนแรกเราคิดว่าตัวของปันจะรู้ชื่อรามินก็ต้องมาจากในความฝันถูกปะไม่ใช่เพราะว่าอะไรตั้งแต่ตอนที่เขาฆ่าแวมไพร์โจโนเอลคนอื่นๆเขามีลิสต์รายชื่ออยู่แล้วว่ามีใครบ้างและหนึ่งในนั้นก็มีชื่อรามินอยู่แล้วด้วยนั่นแสดงว่าตัวของปันรู้อยู่แล้วว่านี่คือรามินโดยไม่ต้องใช้ความคิดหรือกระแสจิตอะไรเลยในภาพของตัวเองรู้อยู่แล้วว่าคนนี้ชื่อรามินนะฮะเพราะฉะนั้นการที่มันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วการที่ส่งกระแสจิตมาไม่ได้ช่วยอะไรปันตั้งแต่จะฆ่าอยู่แล้วแต่รามินรู้ไงว่าฉันเลือกเธอและฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องเป็นคนปลดปล่อยฉันก็เลยส่งกระแสจิตกลับมาในอดีตก่อนเพื่อให้เธอปลดผนึกฉันออกมาแล้วเธอจะได้ไม่ฆ่าฉันเพราะฉันรู้ว่าเธอจะเป็นฮันเตอร์ไม่รู้พี่แอมคิดถูกไหมนะแต่พี่แอมว่ามันอาจจะสับสนนิดนึงคือหมายความว่าตอนที่รามินหลุดออกมาจากผ้าเห็นป่ะแล้วตอนของปันไม่ถือมีดมาแล้วไม่กล้าฆ่าเพราะเห็นรามินตกใจแล้วคือพาไปถึงบ้านก็ยังไม่กล้าฆ่าเพราะอะไรเพราะเขาคุ้นกับคนนี้เขารู้สึกว่าเขาเคยมีอะไรกับคนนี้มาก่อนในภาพนิมิตของเขาแล้วเขาอธิบายไม่ถูกว่าภาพนิมิตนี้คืออะไรทำไมเขาถึงต้องเลือดกำเดาไหลทุกครั้งก็พี่แฮมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วว่ามันคือสิ่งที่รามินจากอนาคตส่งพลังกลับมาเพื่อให้รู้ว่าถ้าปันได้เจอฉันแล้วปันจะไม่กล้าฆ่าฉันเพราะปันจะรู้สึกผูกพันกับฉันแล้วว่ามันอาจจะซับซ้อนเลยนะแต่พี่ว่ามันเป็นไปได้สูงมากเลยว่ามันจะเป็นแบบนั้นแล้วยิ่งบวกกับพลังของรามินตอนนี้นะยิ่งดูโคตรจะเป็นไปได้นะแล้วคนที่น่าสงสัยที่สุดกลับไม่ใช่แวมไพร์ของโจโนเอลหรือปะคนที่ฆ่าเด็กๆบ้านเด็กกำพร้านองเลือดแบบนั้นแล้วรอดมาได้3 คนเธอจำได้ไหมว่าฉากที่ปันเข้าไปจะช่วยเจดเธอโดนแวมไพร์ตัวนึงผลักออกไปชนประตูถูกปะซึ่งแวมไพร์ตัวนั้นไม่รู้เป็นใครนะแต่ลังคิดว่าถ้าเขาจำแวมไพร์ตัวนั้นได้จริงทำไมเขาถึงรู้ว่าเป็นโจโนเอลมันมีใครไปใส่ความคิดเขาในนี้ว่าเป็นโจโนเอลเราเลยกำลังคิดว่าหรือจริงๆแล้วอีบาทหลวงเนี่ยแหละที่นอนเป็นผักอยู่คือแวมไพร์หรือเปล่าที่ดูดเลือดเด็กทุกคนในบ้านเด็กกำพร้าเสร็จแล้วก็ไปโทษซะว่าคนที่ใส่สร้อยสีแดงเป็นตระกูลโจโนเอลเป็นคนทำและอาจจะบอกว่าคนที่เป็นคนทำก็คือรามินหรือเปล่าใส่ร้ายรามินหรือเปล่าแล้วก็เลยเพราะว่าแสดงว่าการที่ใส่ร้ายเขาได้
แวมไพร์ปล่อยให้เด็กสาวคนนี้รอดได้แล้วใส่ร้ายได้แล้วทำให้เด็กสาวคนนี้เชื่อในตัวเขาอะบาทหลวงอะทำให้เชื่อได้เลยไม่ใช่ว่าบาทหลวงพวกกับเป็นแวมไพร์หรือเปล่าหรือบาทหลวงเป็นคนไม่ดีหรือเป็น head of hunter แต่ทำไมบาทหลวงถึงต้องเกลียด hunter ทำไมถึงต้องเกลียดแวมไพร์ขนาดนั้นมันต้องมีที่มาที่ไปถูกปะแต่การคิดว่าถ้าบาทหลวงอะมาใส่ความเด็กๆว่าฉันเห็นวันนั้นนะว่าฉันเห็นแวมไพร์มีสร้อยทับทิมอยู่อย่างนั้นนะเราต้องไปล้างแค้นเขาให้ได้นะนู่นนี่นั่นน่ะมันดูปลอมอะถ้าแวมไพร์จะปล่อยทำไมถึงจะปล่อยให้บาทหลวงมาเห็นเหตุการณ์ได้ถูกปะเราเลยมองว่าพี่แฮมคิดว่าอีบาทหลวงนั่นแหละฉันว่าเป็นแวมไพร์เองหรือเปล่าแล้วพอเป็นแวมไพร์เองเสร็จแล้วอะพอกินเด็กๆหมดอาจจะวันนั้นบ้าคลั่งขึ้นมาก็เลยเผลอกินเด็กๆหมดจะฆ่าเด็กสาวคนนี้ก็เลยต้องเก็บเอาไว้แต่จะเก็บเอาไว้โดยที่เด็กสาวคนนี้จำภาพติดตาไว้ก็ไม่ได้ต้องลบความทรงจำหรือเปล่าต้องเปลี่ยนความคิดหรือเปล่าก็เลยใส่ความคิดใหม่ลงไปว่าแวมไพร์ใส่สร้อยทับทิมตระกูลโจโนเอลเป็นคนฆ่าหรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะเพื่อจริงๆตัวเองเป็นคนฆ่าไงแต่มากกว่านั้นคือทำไมถึงต้องใส่ร้ายตระกูลโจโนเอลว่าเป็นคนทำกลุ่มไอคนเนี่ยเป็นแวมไพร์กบฏที่อยู่ใน100 ปีที่แล้วหรือเปล่าเป็นแวมไพร์กบฏที่อัญเชิญลิลิธขึ้นมาจับตัวรามินหรือเปล่าก็เลยรู้ว่ารามินยังไม่ได้ตายจริงไงก็เลยต้องหาวิธีกำจัดรามินให้ตายจริงแล้วก็กำจัดตระกูลโจโนเอลจริงๆก็เลยใช้งานอีเด็กพวกนี้หรือเปล่าผ่านการหลอกใช้แล้วตัวเองก็อยู่ในหลังม่านหรือเปล่าแต่จริงๆตัวเองเป็นแวมไพร์หรือเปล่าหรือเพราะตัวเองอาจจะเป็นแวมไพร์ตนสุดท้ายแบบนี้หรือเปล่าหูนี่ฉันคิดไปไกลมากเลยนะอยากจะเป็นแวมไพร์ตัวสุดท้ายไงก็เลยต้องฆ่าแวมไพร์ตระกูลโจโนเอลทุกคนหรือว่าจริงๆแล้วเขาคือโจโนเอลอีกคนหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าในสายรากชื่อมันจะมีชื่อโจโนเอลอีกสักคนหนึ่งเหลือหรือเปล่าซึ่งจะดูจากไอ้คู่มือของเด็กๆฮันเตอร์ไม่ได้เนาะเพราะเด็กๆฮันเตอร์มันถูกลิสต์รายชื่อมาจากบาร์เทอร์ตัวของบาทหลวงเป็นคนใส่ชื่อมาหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ใส่ชื่อตัวเองก็ได้หุยหรือว่าจริงๆแล้วเป็นแบบคนในตระกูลโจโนเอลวะและเป็นคู่ปรับกันแล้วแต่เป็นกบฏไงกบฏรามินไม่อยากให้รามินปกครองต่อก็เลยอัญเชิญลิลิธขึ้นมาแล้วตัวเองก็อยากจะเป็นเจ้าแวมไพร์ทั้งปวงหรือตัวเองอยากจะเป็นแวมไพร์คนเดียวตัวเองก็เลยให้อุปโลกขึ้นมาให้ตัวของเด็กๆฮันเตอร์มาฆ่าโดยใส่ความว่าเป็นเพราะตระกูลโจโนเอลเฮ้ยเป็นไปได้ไหมวะก็ดูเป็นไปได้อยู่นะแต่มันดูละครไปหน่อยแต่ก็ดูจะเป็นไปได้อยู่มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะเพราะว่ามันน่าจะเป็นคนที่มีความคับแค้นกับตระกูลโจโนเอลจริงๆหรือไม่ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับบ้านนี้อยู่แล้วแล้วท่านก็จะเป็นโจโนเอลคนสุดท้ายและไอ้สร้อยสีแดงที่เด็กๆจำภาพติดตาอาจจะไม่ใช่สร้อยสีแดงของโจโนเอลก็ได้แต่เป็นสร้อยสีแดงของอีบาทหลวงนี่แหละเฮ้ยก็อาจจะเก็บไว้ก่อนอาจจะมีความเป็นไปได้เด็กๆมันเลยเหมือนถูกหลอกใช้ก็แสดงว่าจริงๆเจดเอลินะครับผมแล้วก็ตัวของปานกำลังถูกหลอกใช้อยู่หรือเปล่าแล้ว EP นี้ยังพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของปกป้องกับปันก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วปันอยากอยู่กับปกป้องมากไม่อยากจะไล่ปกป้องเลยแต่พอตัวเองเป็นฮันเตอร์ต้องออกไปล่าไปฆ่าคนก็ไม่อยากให้น้องไม่เห็นเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะฮะก็เลยมองว่าอีความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันดูมั่วๆนิดนึงว่าตกลงมันยังไงแต่รู้สึกว่ามันน่าจะมีเหตุผลและที่มาที่ไปรองรับอยู่เยอะพอสมควรเลยเนาะเนี่ยเราว่าเหตุผล EP เนี่ยมันคืออ่านใจแล้วมันอ่านใจมันรู้อยู่แล้วว่าเป็นฮันเตอร์มันอาจจะรู้มากกว่านั้นก็ได้แล้วมันน่าทำอะไรได้มากกว่าแค่อ่านใจแต่ที่แน่นอนมากกว่าแค่อ่านใจคือทำอะไรสามารถแวมไพร์สามารถที่จะดูดไม่ได้ดูดแค่เลือดละดูดปากก็ได้ดูดคอก็ได้ดูดนมก็ได้ดูดอะไรก็ได้ดูดได้หมดเลยมากเก่งกว่าแวมไพร์ทั่วไป นั่นแหละก็มองว่าตอนเนี้ยตัวละครปันคงไม่ฆ่าอะไรตัวของรามินแล้วแหละเพราะเขารักไปแล้วจริงๆเขาอยากเลิกอยู่แล้วเพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาอยากจะไปปกป้องอยากจะอยู่กับปกป้องเนาะแล้วเท่ากับตอนแรกที่เราดูกันมาก็คือบอกว่าภารกิจสุดท้ายไม่ใช่ภารกิจในการซ่อมรูปจ้ะมันเป็นภารกิจในการล่าแวมไพร์ตัวสุดท้ายจ้ะแล้วพอตอนที่ขนมาถึงบ้านแล้วโทรหาเจดว่าติดอะไรนิดหน่อยเจดมาถึงโมโหไงก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่โมโหแค่เรื่องซ่อมรูปแล้วมันโมโหมากกว่าปกติเพราะว่ายังไม่ตายสักทีคิดว่ารามินตายคืนนี้แต่ไม่ตายสักทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะไอ้ตัวของปันมันไม่ยอมฆ่าเพราะฉะนั้นนะตอนนี้นะเราว่านะมันมีทรงเยอะมากว่าเอลิกับตัวของเจดแล้วก็ปันเนี่ยโดนหลอกอยู่เพราะว่าถ้าสมมติรามินทำแบบนี้ได้เราคิดว่าคู่แข่งหรือคู่ศัตรูจริงๆที่เป็นศัตรูของเรื่องเนี่ยก็น่าจะมีความสามารถคล้ายกับรามินเหมือนกันแล้วก็ทำได้แบบเดียวกันสนุกเนาะพอดูไปแล้วมันเหมือนกับว่า
ได้ลุ้นได้ติดตามได้แบบมีความแบบสับสนว่าตกลงยังไงภาพที่เขาเห็นคืออะไรเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยงั้นแสดงว่า EP เนี่ยที่เขากำลังจะให้เห็นว่าตัวของรามินส่งพลังไปให้ตัวของปันเห็นได้หรืออะไรก็ตามเนี่ยแสดงว่าเขาให้เห็นว่าเขามีความสามารถแบบนี้อยู่นะไม่ใช่แค่อ่านใจเขามีความสามารถด้านนี้ด้วยเพื่อจะไปพิสูจว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนในตระกูลเนี่ยเก่งขนาดไหนแล้วก็เขาเข้าไปถึงเป็นราชาได้แล้วคนที่ไม่หวังให้เขาเป็นราชาเขาทำอะไรได้บ้างยังจะบอกว่านี่ราชาทำได้4 อย่างคนอื่นอาจจะทำได้น้อยกว่านี้แต่ทำได้อย่างเดียวแต่เก่งก็ได้ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยสิ่งที่เขาคิดออกมาได้เนาะแต่ฉันว่าใช่แน่ๆเลยอีบาทหลวงเนี่ยเป็นคนไม่ดีแล้วก็หลอกใช้เด็กๆแน่นอนเพราะดูเหมือนกับเมทากำลังสืบคดีอยู่เห็นปะแล้วก็ไปอ่านคดีมาว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันแล้วก็ไปสืบว่าเหมือนมันเป็นเหตุที่เกิดจากแวมไพร์แล้วก็มาเตือนรามินแล้วรามินบอกแล้วฉันจะทำอะไรอีกวันนี้ฉันทำไปทุกอย่างแล้วเพื่อให้ตัวของปันอยู่กับฉันมันพูดเหมือนแบบนั้นนะเข้าใจป่ะสมมติทำไปทุกอย่างแล้วคือนอกจากส่งกระแสจิตไปในใจแล้วนะครับผมหรือว่านอกจากเหมือนกับแบบส่งกระแสจิตจากอนาคตมาในอดีตถ้าเขาปลดปล่อยฉันแล้วฉันทำทุกวิถีทางแล้วถ้าเขายังไม่อยู่กับฉันอีกก็คือก็จบแค่นั้นเองเฮ้ยสนุกมากเลยRevamp the Undead Story เท่ากับว่าพอเห็น EP นี้นะคลิกหมดเลย EP ก่อนๆที่ไม่มีปัญหากันนี่นะคลิกคือยังงงๆอยู่ว่าสับสนนู่นนี่นั่นตอนนี้คำถามเลยแค่ว่าใครที่อยู่เบื้องหลังแบบบาทเหลือคนนี้คือแวมไพร์จริงหรือเปล่าคือสายจริงๆเป็นตระกูลโจนาเอลหรือเปล่าแต่เป็นแค่ฉันอยากจะเป็นใหญ่ในตระกูลคนเดียวหรือเปล่าเนาะอันนี้ที่ยังติดอยู่แล้วก็เรื่องของการใช้พลังของรามินว่าจริงๆพลังของรามินมันเป็นประมาณไหนมันใช้ได้ขอบเขตประมาณไหนมันไกลได้แค่ไหนเนี่ย2 เรื่องเนี่ยคือเรื่องที่สงสัยรวมถึงภาพนิมิตที่แบบว่าใส่เสื้อสีขาวเข้ามาเนี่ยใช่สิ่งที่ตัวของรามินใส่ลงไปในหัวหรือเปล่าเป็นความคิดของรามินหรือเปล่าอันเนี้ย3 อย่างเนี่ยเป็นเหตุผลที่แบบต้องรอติดตามดูว่าเรื่องมันจะเฉลยออกมาท่าไหนนะครับผมแล้วความสัมพันธ์ของคนกับแวมไพร์มันจะอยู่ได้ยังไงและคีอาร์จะยอมเข้าใจตัวของแฟนหัวหน้าเขาหรือเปล่าต้องเรียกว่าแฟนแล้วเพราะ EP นี้มีอะไรกันเขาจะเข้าใจความเป็นปันหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะกับ Revamp the Undead Story นะฮะแล้วก็เสริมเกร็ดนิดนึงเรื่องของอีการาวันนะครับผมที่ตัวของน้องคีอาของเราเนี่ยตั้งชื่อให้เนี่ยตั้งชื่อว่าฮูกินกับมูนินนะครับผมซึ่งฮูกินกับมูนินเนี่ยตั้งชื่อตามเรเว่นนะครับผมก็คือนกอีกานั่นแหละเขาเรียกนกอีกาตัวใหญ่ว่าเรเว่นนะฮะเรเว่นเนี่ยเป็นตั้งชื่อตามเรเว่นของโอดินคือโอดินจะมีนกอยู่2 ตัวคอยไปสอดส่องทุกอย่างในโลกให้ทำคล้ายกันนะครับผมก็คือฮูกินกับมูนินใช้ชื่อนี้เลยซึ่งเขาก็ใช้คอนเซปต์เนี่ยมาตั้งชื่อให้กับตัวของเรเว่นของเขา2 ตัวที่คอยไปสอดส่องดูแลนู่นนี่นั่นโอเคประมาณนี้ครับผมกับโมเมนต์นิดหน่อยเนาะ EP นี้กับปกป้องแล้วก็ตัวของเมคินนะซึ่งจะขายคู่นี้แน่เลยอ่านสแตมประมาณนี้หมดแล้วจริงๆ Revamp the Series ครับผม EP 4 EP นี้ฉากดีมากหลายอย่างดีมากแล้วก็ทำให้มีฉากซึ้งหลายฉากมาทำให้น้ำตาเกือบจะหยดตอนที่เขาจะก่อนจะได้กันก่อนที่จะมีอะไรกันตอนที่เหมือนกับผมทำคุณไม่ได้แล้วตกลงกับพื้นแล้วก็เธอมีอะไรในใจก็ระบายออกมาเธอรู้สึกอะไรเธอระบายให้ฉันฟังผมแบบเกือบจะร้องไห้ไปตามน้องแบบน้องปันมีความนุ่มฟูแก้มยุยน่ารักมากขอบคุณครับผมฝากติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้เสียทางอยู่ทุก Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย